ภาษาญี่ปุ่นอ่ะ50%เรียนมาจากหนังโป๊ญี่ปุ่นครั้งแรกเลยนะตื่นเต้นมากๆจนแบบว่าไม่ถึง1 นาทีอ่ะช่วยบอกเทคนิคที่ผู้ชายชอบในการให้แฮนด์จ็อบหน่อยคือผู้หญิงทุกคนคิดว่าอ๋อคนน่าจะทักไปเยอะแล้วแต่จริงๆไม่มีมันว่างเปล่าเลยทุกคน Hello and welcome to I Can Teach Job โอเคมันโอเคแล้วเมื่อกี้ว่าอะไรอย่ามาเช็คกุตาไซแปลว่าอะไรขอร้องอย่านะคะภาษาอะไรญี่ปุ่นอ่ะ you never watch Japanese porn เหรอเขาไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรไม่รู้เป็นคำอย่างเงี้ยมันเป็นอย่ามาเช็คกุตาไซทำไมยูรู้เป็นคำเลยอ่ะเพราะว่าภาษาญี่ปุ่นอ่ะ50%เรียนมาจากหนังโป๊ญี่ปุ่นจริงเหรอใช่เขาพูดอะไรบ้างในหนังโป๊ญี่ปุ่นเขาก็บอกว่าโอโจซัมะแปลว่าอะไรเก่งกี่เดสกะแบบว่านายท่านสบายดีไหมคะจะรู้ว่าแบบหนังโป๊ญี่ปุ่นมันจะมีความเป็นแคตตากรีของมันใช่จริงๆยูชอบดูแคตตากรีอะไรล่ะทีนี้จริงๆแคตตากรีเยอะมากใช่ไหมผมก็ไล่กดดูเป็นแคตตากรีทีละอันแล้วว่ามันคืออะไรบ้างแบบว่าอะไรบุคาเคะอะไรนู่นนี่นั่นแบบบุคาเคะคืออะไรอะ face shot อะภาษาญี่ปุ่นจะเรียกบุคาเคะใช่โอ้ really บุคาเคะใส่ชุดนักเรียนหรือว่าใส่ชุดแบบแอร์โฮสเตสอะไรอย่างเงี้ยยูก็ชอบไหมเคยดูครับจริงๆก็แอบชอบนะแต่ก่อนอะเพราะว่ามันเหมือนเป็นแฟนตาซีเนาะตอนเด็กอะมันฟุ้งซ่านนะแบบว่ามันฮอร์โมนด้วยแหละมันฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยแบบใส่ชุดคุณครูใส่ชุดแต่มันเหมือนเป็นแฟนตาซีนึงอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกที่เสียสิ่งเป็นตอนไหนยังไงตอนแบบว่ามีแฟนคนแรกเลยเนี่ยแหละตื่นเต้นไหมหรือมันเป็นยังไงแบบรู้สึกว่าเก่งไหมคะแนนเต็มเท่าไหร่ครั้งแรกเลยนะตื่นเต้นมากๆจนแบบว่าไม่ถึง1 นาทีอ่ะก็เสร็จแล้วครั้งแรกอะโอเคคือแบบเรารอมาแบบตอนนั้นแบบคิดเยอะมากแบบโอ้โหฉันรอสิ่งนี้มาแบบเป็น10 ปีแล้วอะไรเงี้ยเหมือนกดดันตัวเองอ่ะใช่ป่ะแล้วก็แบบโหมันเกิดขึ้นแล้วว่ะแบบว่าคือฉันเตรียมพร้อมนานมากเลยนะแบบว่าแบบซื้อถุงยางไม่เคยซื้อเลยนะก็แบบไปซื้อแล้วลองใส่ดูอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้มันใส่อย่างนี้ใช่ไหมมันต้องบีบหัวให้มันไม่มีลมอะไรนู่นนี่นั่นก็แบบศึกษาก่อนนั่นเองเนี่ยแต่ยิ่งแบบเราหมกมุ่นจัดถึงหน้างานเพื่อเรียบร้อยงงเลยค่ะแล้วเราผู้หญิงเขาก็เข้าใจเลยนะเขาเข้าใจแต่ว่าไม่เป็นไรวันนั้นแบบไม่ใช่แค่ครั้งเดียวหรอกก็หลายรอบอยู่ใช่เหมือนแบบอารมณ์เรามันสุดอะตอนนั้นอะใช่โอเค this is ก็ยังแบบว่าแก้ตัวทันอะไรอย่างนี้ใช่ไม่แต่ว่าจริงๆครั้งแรกฉันไม่อยากให้ใครกดดันนะเผื่อใครมาดูอยู่อะใช่สิ่งที่คิดจินตนาการไว้มันเหมือนกับมันเป็นหนังโป๊ไปแล้วแต่ใช่เพราะว่าเราก็ดูหนังโป๊ด้วยมันคาดหวังไงว่าแบบว่าฉันต้องแบบต้องเหมือนวินดีเซลเหมือนหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้นไงอยากรู้ว่าเริ่มเที่ยวตั้งแต่อายุเท่าไหร่18-19เนี่ยก็ย้อนไปก่อนนะไม่ใช่ตอนนี้นะคือแบบผมติดเที่ยวยอมรับตรงๆเลยติดเที่ยวคืออะไรติดไปอาบอบนวดไปนู่นไปนี่คือไปมาทุกแบบแล้วไม่ใช่แค่นั้นหรอกประเทศอื่นก็ไปมาหมดแล้วใช่คือผมอะเสียสิ่งช้ายอมรับช้าคืออะไรตอนไหนปลายม.6 เลยช่วงนึงก็รู้สึกว่าฉันอยากไปให้สุดว่ะชีวิตนี้ไหนๆก็ฉันเกิดมากับจู๋อะไรอย่างเงี้ยอยากลองไปให้สุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเก็บประสบการณ์ทุกอย่างเลยผมเห็นป้ายบนถนนขับรถกลับมาใช่ไหมมันเขียนว่า pretty อะไรสักอย่างเนี่ยนั่นแหละเลี้ยวเข้าไปเลยเลี้ยวเลยใช่ค่ะมันเป็นยังไงเป็นการต้อนรับยังไงเกิดเข้าไปแล้วแบบเขาบอกอะไรบ้างก็เขาก็ต้อนรับปกติเนี่ยสวัสดีครับเข้าไปนั่งใช่ไหมแล้วเขาก็จะกดกระดิ่งปั้งสาวๆก็เดินเรียงออกมาเดินมาเลยเหรอกี่คนอะน่าจะเกือบ20 คนได้แล้วตอนนั้นมันก็มีเรียกขนาดนั้นเลยเยอะมากใช่เยอะมากแล้วก็เขาบอกว่าเลือกน้องอยากจะรู้ว่ามีฐานบัตรการเลือกยังไงต้องเลือกใครแล้วคนในนั้นเขาทำท่าไงเขาพยายาม seduce หรือเปล่าเขาจับนมตัวเองหรือเปล่าเขายิ้มหรือเขาอะไรไม่จับคือจริงๆอ่ะเขาจะไม่ออกตัวเยอะเพราะว่าสมมุติถ้าแบบออกตัวเยอะอย่างเนี้ยแล้วเขาไม่เลิกอ่ะเขาจะเสียฟอร์มเนาะเขาก็จะแบบว่าค่อยๆทีละนิดยิ้มให้อะไรอย่างเงี้ยสมมุติเขาก็จะก้มหน้าอย่างนี้นะผมเริ่มมองอย่างเงี้ยสบตาใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะตอนนั้นอ่ะคือผมโลภมากเลยนะคือจนแบบว่าเขาต้องเลิกให้ผมอ่ะแล้วก็แนะนำน้องที่ค่าตัวแพงที่สุดให้ผมอะไรอย่างนี้แต่ผมก็พอใจขอถามหน่อยค่าตัวแพงที่สุดคือประมาณเท่าไหร่ได้ถ้าเราเริ่มต้นเลยนะก็ประมาณ 3,000-4,000 แต่ว่าอันนี้คือไม่ได้มีอะไรกันนะทำอะไรได้อะทำอะไรได้เขาก็จะเหมือนนวดใช่ไหมแล้วก็จะใช้มืออะไรอย่างเงี้ยโอเคเป็น hand job something like that ใช่ it's called นวด pretty แล้วถ้าเกิดแบบเป็นอีก range นึงอะเป็นยังไงอีก range นึงก็จะเป็นอาบอบนวดละใช่อาบอบนวดก็จะ 6,000 ขึ้นไป 5,000 6,000 7,000อันนั้นคือทำอะไรบ้าง
ก็ทำเลย everything คือ sex อย่าส้มอย่าเซ็ก เคยเห็นแพงสุดคือเท่าไหร่เนี่ยผมนวดก็ประมาณ13,000 15,000อะไรอย่างนี้นะใช่นี่ก็แพงสุดใช่แล้ววันนั้นที่เราเลือกคนที่เขา recommend ให้เราเอาคนนั้นไหมใช่ก็ตกลงเลยเป็นยังไง first time แบบอุ้ยอวัยวะไม่แข็งตัวเลยครับใช่เพราะว่าตื่นเต้นไปแล้วได้คนที่แบบสวยที่สุดในนั้นแล้วเพราะพี่แกเลือกแพงสุดละไม่แข็งเลยเพราะว่าตื่นเต้นครับวันนั้น Fun fact ปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือ impotence คือการที่น้องชายไม่แข็งตัวขณะที่มีเซ็กส์สาเหตุอาจจะเกิดจากการทำงานผิดปกติของฮอร์โมนอารมณ์เส้นประสาทกล้ามเนื้อหลอดเลือดหรือมีความเครียดสะสมหรือตื่นเต้นกับสิ่งแปลกใหม่มากจนเกินไปทำให้ความมั่นใจในตัวเองลดลงค่ะนอกจากนี้อาจจะเกิดจากปัญหาสุขภาพที่ซ่อนอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัวและถ้าเกิดปล่อยไว้จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจได้ค่ะรวมถึงคนที่ใช้สารเสพติดสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์ก็ส่งผลต่อให้น้องชายไม่แข็งตัวเช่นกันค่ะวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันคือการดูแลสุขภาพให้ดีทานอาหารที่มีประโยชน์ตรวจร่างกายเป็นประจำหลีกเลี่ยงการใช้สารเสพติดทำจิตใจให้แจ่มใสแต่ถ้าเกิดมีภาวะซึมเศร้าหรือมีปัญหาสุขภาพทางจิตอื่นๆก็ควรปรึกษาจิตแพทย์ให้ดีที่สุดนะคะเล่าเป็นเรื่องราวหน่อยว่าเดินเข้าไปเสร็จแล้วแบบเขาทำอะไรก่อนเขามองตาเราก่อนเขาจับมือเราก่อนเขาทำอะไรก็เข้าไปใช่ไหมพูดคุยกันก่อนแนะนำแบบว่าพูดคุยชื่ออะไรอย่างเงี้ยเขาจะบอกชื่อเขาแต่ว่าชื่อเป็นชื่อในร้านนะชื่อแตงโมค่ะอะไรอย่างนั้นแหละแตงโมวีนัทนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแล้วก็คุยกันนิดนึงปั๊บเขาจะไปอาบน้ำก่อนอาบน้ำด้วยกันเขาจะอาบน้ำให้เราเขาก็จะได้ถูละเอียดให้เราอะไรอย่างเงี้ยเสร็จก็ปั๊บเช็ดตัวนอนบนเตียงใช่ไหมเราไม่ต้องทำอะไรนอนเฉยๆก็คือเขาจะบริการเราโดยที่ว่าจะใส่เจลบนมือก็ทาแล้วก็ค่อยๆเล้าโลมอะไรอย่างเงี้ยให้คำนี้ดีกว่าเล้าโลมบิวฟินิชเสร็จก็นอนคุยกันแป๊บนึงก็จบแค่นั้นจากการไปใช้บริการมาช่วยบอกเทคนิคที่ผู้ชายชอบในการให้แฮนด์จ็อบหน่อยจริงๆทำให้รู้สึกว่าไอ้สิ่งเนี้ยมันเป็นตัวระเบิดอารมณ์ทำให้สิ่งนี้ต้องรู้สึกอย่างนั้นใช่แล้ววิธีเราจะทำยังไงให้มันรู้สึกอย่างนั้นก็คือเราต้องค่อยๆไล่ตั้งแต่จุดที่เล็กๆก่อนใช่เช่นหัวนมลำคอหลังหูคือค่อยๆไล่เว้ยแล้วสุดท้ายเรามาเล่นตรงโคนหลักเป็นจุดที่แบบว่าระเบิดอารมณ์ได้เยอะที่สุดแล้วก็ไม่ได้ละเลยส่วนอื่นๆก็คือให้ความสนใจกับส่วนอื่นๆแล้วก็มาจบตรงนี้ใช่ไม่ใช่แบบว่าเราเข้าไปป๊อปเสร็จตอนคิวเทไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยยูใช้แบบการป้องกันแบบใช้ถุงยางอะไรอย่างงี้ไหมใช้ถุงยางใช่แล้วเราหาซื้อยังไงที่ไหนยังไงถุงยางเหรอไม่อายจริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่เดินเข้าไปเซเว่นซื้อเลยนะผมเคยไปซื้อถุงยางไปวางเคาน์เตอร์ใช่ไหมเขาก็ยิ้มให้เราอะไรอย่างเงี้ยพี่ซูนี่จริงๆมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยเพราะว่าเราทำอะไรผิดใช่ไหมอันที่จริงไม่ซื้อผิดแล้วเราแบบมีเก็บไปด้วยกับตัวไหมมีเก็บไว้แบบตอนนี้ไม่มีนะเพราะตอนนี้แบบไม่ได้ใช้เลยแต่ว่าแต่ก่อนใส่ไว้ในกระเป๋าอันนึงใช่แต่ห้ามใส่กระเป๋าตังค์นะเพราะเดี๋ยวมันโดนแดดมันยุ่นแล้วมันจะถึงงานแล้วมันจะพังใช่นี่คือ advice ที่ดี advice ที่ดีใช่ห้ามใส่ในกระเป๋าตังค์เดี๋ยวใส่ในกระเป๋าก็ได้เพราะกระเป๋าตังค์มันจะเบียดแล้วมันทำให้มันขาดได้ก็มีปัญหาอีกใช่เพราะว่าส่วนใหญ่บางคนเห็นเก็บไว้แบบครึ่งปีกับปีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มันจะเน่าหมดเลย Fun factถุงยางอนามัยเป็นอุปกรณ์ช่วยคุมกำเนิดและป้องกันการติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ซึ่งตามมาตรฐานสากลถุงยางจะมีอายุการใช้งาน5ปีนับตั้งแต่วันที่ผลิตแต่ถุงยางอนามัยจะมีอายุการใช้งานได้นานแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับการเก็บรักษาค่ะเพราะถ้าโดนเก็บไว้ในที่อับชื้นอากาศร้อนก็จะทำให้ยางเสื่อมคุณภาพเร็วขึ้นถึงแม้จะมีงานวิจัยออกมาว่าถุงยางอนามัยที่หมดอายุยังสามารถใช้งานได้แต่ช่างไม่แนะนำให้เสี่ยงนะคะเพราะยางอาจจะเสื่อมทำให้อวัยวะเพศของเราเกิดการระคายเคืองแสบคันหรือบางคนอาจจะแพ้รุนแรงจนส่งผลให้ช่องคลอดมีปัญหานั่นเองค่ะการใส่ถุงมันคือการให้เกียรติการให้เกียรติเราด้วยนะการให้เกียรติตัวเขาด้วยทั้งคู่เลยใช่แล้วก็ผู้หญิงพกถุงยางไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดผู้หญิงพกถุงยางก็คือการให้เกียรติตัวผู้หญิงเองเนี่ยแหละแล้วคิวเทกับเรื่องความรักเป็นยังไงเหมือนกับว่าถือว่าตัวเองเป็นคนที่โรแมนติกไหมหรือแบบอยากมีความรักไหมค่อนข้างโรแมนติกนะถ้ามีแฟนก็ดูแลเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีทุกวันนี้ไม่มีใครทักเข้ามาด้วยนะจริงเปล่าจริงเหมือนเนี่ยรายการนี้แบบถ้าเกิดใครสนใจคิวเทลองทักดีเนี่ยผมพูดอย่างนี้มาเป็น 2-3 รายการแล้วนะแต่ว่ารายการมันเงียบมากเลยคือผู้หญิงทุกคนคิดว่าคนน่าจะทักไปเยอะแล้วแต่จริงๆไม่มีมันว่างเปล่าเลยทุกคนไม่แต่ว่าในทางนึงก็ดีนะเพราะว่ามันไม่งั้นsomeone like you DM ไปอาจจะโดน screenshot แล้วเขาไปพูดอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ก็เลยไม่คุยแบบคือผมเป็นคนที่แบบว่าไม่อยากไม่สบายใจคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบสบายใจ 100% อะไรอย่างเงี้ยสเปคเป็นยังไงล่ะถ้าเกิดจะเอาสมมติว่าแฟนตัวตนของแฟนมาเป็นยังไงดีไม่ได้คิดเลยตอนเนี้ยแค่รู้สึกว่าถ้าเจอผู้หญิงที่มาจีบอะไรอย่างเงี้ย
ก็อาจจะให้โอกาสใช่จริงๆต้องกล้าเนี่ยแหละกล้าชอบผู้หญิงกล้าเหรอชอบ โอ้คิวเทชโสดพอดีเลยอะจริงเหรอเหรอ ไม่อย่างที่บอกแบบเป็นคนที่แบบว่าสมมุติว่าเราโฟกัสหันไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็โฟกัสไปที่อื่นละอยากถามเรื่องความต้องการทางเพศหน่อยว่าแบบว่าถ้าเกิดให้เรทตัวเองแบบว่า from horny ให้10กับไม่ horny เป็น0อยู่ใน range ไหนกลางๆอ่ะจริงเหรอเหมือนเราปล่อยวางอารมณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นอ่ะถ้าเราย้อนกลับไปคิดใช่มันจะมีช่วงที่แบบว่าความคิดนี้มันเข้ามาบ่อยมากแล้วตอนนั้นอ่ะวัยรุ่นอ่ะคือแบบอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เหมือนอายุเยอะขึ้นอ่ะเราเริ่มแบบว่าโฮนี่แล้วก็ยังนะไม่ใช่เวลาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราไม่ได้หมกมุ่นเยอะขนาดนั้นด้วยมันก็เลยลดลงยูเคยเป็นโมเมนต์ที่แบบจู่ตั้งโดยไม่ตั้งใจให้มันตั้งตรงนั้นเพื่อที่แบบoh my god why now ทำไมตอนนี้วะก็มีบ้างเลยก็ส่วนใหญ่ก็ตอนหลังกินข้าวแบบช่วงเรียนเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นใช่แล้วทำยังไงก็คือนั่งไว้แล้วค่อยๆก็จะลุกแบบไม่ต้องลุกตรงๆก็ได้แต่ลุกแบบนี้ก็แล้วก็เดินนิดนึงอ่ะถ้าเราตั้งใจเดินอ่ะเดี๋ยวมันก็หายไปเองพวกมันตรงเนี้ยมันเทคนิค101การทำให้จูหยุดตั้งนะคะก็1คือเดินตัวค่อมหน่อยไม่ต้องเดินตรงให้คนเห็นใช่กระโดดตรง พุชอัพก็ได้พุชอัพจนกว่ามันจะหายอ่ะคือแบบเราใช้พลังให้หมดไปเลยแล้วทำไมเราไม่ใช้สมองในการคิดอะไรที่ทำให้เราแบบจูหย่อนนะคือผู้ชายมันมีความแบบว่าสมมุติว่าถ้ามันเต็มแม็กใช่ไหมมันจะไม่ได้เกี่ยวกับความคิดละมันเป็นโหมดของมันแล้วอ่ะโหมดที่มันต้องทำอะไรกับมันสักอย่างใช่คือกว่ามันจะลงอ่ะคือมันไม่ได้ลงเลยนะดีสุดก็คือเราขยับตัวเนี่ยแหละถ้าเราเดินอ่ะเดี๋ยวมันก็คลายเห็นปะเดี๋ยวมันก็คลายเองมันก็เบียดมันก็คลายโอเคเดี๋ยวต้องมาสอนอะไรเนี่ยน้องๆมันไม่ใช่เรื่องน่าอายครับผมใช่มันเป็นเรื่องธรรมชาติอะไรอย่างนี้แล้วตอนนี้คิวเทมไงถ้าอยู่เที่ยวอยู่ไหมตอนนี้เที่ยวเหรอไม่ค่อยละใช่แล้วอยู่ช่วยตัวเองไหมหรือตอนนี้ก็ไม่ได้ค่อยช่วยแล้วช่วยกลับมาช่วยตัวเองใช่เพราะมันรู้สึกว่าประหยัดเวลาสบายใจจริงๆชักมันก็เบนฟิตเยอะเนาะใช่ไหมครับติช่าใช่ค่ะกี่ครั้งนะ3 รอบต่อวันอันนั้นคือมินิมัมเลยแต่ผมก็เคยติดนะช่วงนึงก็หลายรอบอะไรอย่างเงี้ยจริงเหรอแล้วผู้ชายมันต้องรอนานไหมผมว่ารอนานกว่าผู้หญิงนะใช่มันมีคูลไทม์ของมันแล้วอสุจิมันมาเท่าเดิมไหมไม่เท่าเดิมมันน้อยลงเรื่อยๆเคยเจอกอล์ฟแบบมีออร์แกซึมแต่อสุจิไม่ไหลออกมาไหมมีเป็นลมอะไรเงี้ยเป็นลมเหรอลมไม่น่าออกนะแต่ว่ามันจะมีสารเคลือบของมันเว้ยจริงๆอ่ะตอนอสุจิเราออกใช่ไหมมันจะมีสารอันนึงอ่ะเคลือบมันออกมาอีกทีให้แบบว่ามันไม่บาดกำแพงของจูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าสารนี้หมดไปอ่ะเลือดจะเริ่มไหลแล้วเพราะว่าอสุจิมันไปบาดใช่ยูเปิดร้านขายไก่ทอดยังไงเล่ามาผมเปิดร้านไก่ทอดที่สยามสแควร์ซอย10ครับคิดยังไงถึงจะเปิดแล้วไปเปิดที่นั่นมันเป็นยังไงบ้างผมรู้จักกับพี่เบียร์แล้วก็ตกลงกันว่าทำร้านไก่ทอดดีกว่าสไตล์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตั้งใจไปเปิดที่สยามเพราะว่ารู้สึกว่าชอบวัยรุ่นที่นั่นไปบ่อยไหมร้านนั้นมีสิทธิ์ได้เจอคิวเทไหมถ้าเกิดคนอยากไปบ่อยครับจริงๆช่วงนี้ไปบ่อยมากเพราะว่ามันรู้สึกเติมไฟกับตัวเองเหมือนเราเจอหลายๆคนแบบว่าเหมือนเราเข้าใจคนมากขึ้นใช่ก็เลยแบบว่าทุกวันนี้ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะได้เจอนะครับถ้าโชคดีนี่เอาจริงๆนะไปลองกินก่อนไก่ของเขาแล้วก็มีสิทธิ์ได้เจอคิวเทด้วยใช่ว่าเราไปเราสนับสนุนเขาแล้วไม่อยากรู้ว่าเคยจีบใครในนี้ไหมในร้านเหรอยังไม่มีถ้าเกิดลูกค้ามาจีบเราอะตื่นเต้นดีนะแต่ยังไม่มีไงแต่ว่าไม่อยากจะบอกว่าคิวเทเขาไม่ได้เป็นสายแบบ DM อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากเจอก็ต้องไปเจอตัวจริงเงี้ยใช่เพราะว่าเหนื่อยแล้ว DM อะไรอย่างเงี้ยไปเจอตัวจริงไปดูเลยไปกินไข่ไปกินไก่ทอดงั้นไปที่ไหนยังไงติดตามเพจได้ที่ไหนอะคะดูใน IG ก็ได้นะครับspace_thailand นะครับผมไก่สีดำเป็นซิกเนเจอร์นะครับนี่ทำไมต้องเป็นสีดำใส่ช็อกโกแลตใส่เบคอนใส่นู่นใส่นี่อะไรเงี้ย10 กว่าอย่างหลายๆอย่างออกมาหรอแล้วคิวเทมีอะไรจะฝากไหมคะมันเป็นอาจจะเป็นเมสเซจแล้วก็ฝากช่องทางอะไรด้วยค่ะนั่นแหละน้องๆถ้าใครอายุน้อยที่มาดูพี่นะก็พี่ขอโทษนะน้องๆพี่เราประสบการณ์ตอนนะที่ผ่านไม่ฟังเฉยๆใช่จริงๆก็ไม่ใช่ว่าที่ผมบอกมันดีนะผมบอกก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะดีเสมอไปแต่ว่าผมแค่ผ่านตรงนั้นมาเฉยๆเพราะว่าด้วยความที่ว่าความชอบส่วนตัวดีกว่าความอยากส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอะไรก็รู้แต่เรื่องรายการติช่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าอายมันเป็นเรื่องที่ดีเสมอไปจริงๆครับมันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าจริงๆมันเป็นเรื่องที่ทุกคน
ต้องคุยกันเยอะๆใช่เพราะมันก็เหมือนเราหลับเหมือนเรากินข้าวมันก็เป็นอันนึงอะที่เราต้องแบบว่าอยู่กับมันไปตลอดอะไรเงี้ยไม่ใช่ตลอดหรอกแต่ว่ามันต้องอยู่กับมันเราไปแบบนานๆอะไรเงี้ยเป็นธรรมชาติของมนุษย์แหละใช่มันเป็นธรรมชาติมนุษย์อะก็เลยแบบว่าผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะที่คุยกันก็อยากให้ทุกคนแบบว่าไม่อยากให้อายอะไรอย่างเงี้ยให้เปิดใจอยากให้เปิดใจอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเป็นเรื่องแบบปกติมากเลยสำหรับใครนะคะที่ชอบ EP นี้นะคะก็อย่าลืม like subscribe คอมเมนต์ในช่องเราด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ช่องเราทำต่อไปค่ะแล้วก็ฝากไปติดตาม QT ด้วยค่ะ See you next time bye สาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไปได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence ใช่แบบตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบจู่เราโดอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะแต่ว่าหมดเวลาปริ้งแล้วก็นักเรียนบางคนก็ไม่ลุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบเด็กมันจะเป็นแบบช่วงเช้าเว้ยแบบว่าก่อนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยกำลังแบบง่วงๆเสลอตอนนั้นจะแบบง่ายกว่าอย่างเงี้ยง่วงๆนิดนึงก็จะแบบ